สวัสดีครับท่านผู้ชมเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ต้นเดือนสิงหาคมที่โดรนของยูเคนี่เลยครับบินไปโจมตีเรือบรรทุกสินค้าทีกองของอิหร่านนะครับกลางทะเลแคสเปียนจนทำให้กะลาสีเรืออิหร่านรายหนึ่งเสียชีวิตนะครับเกือบเป็นสาเหตุสำคัญเป็นเหตุการณ์สำคัญที่อิหร่านและยูเคนี่เลยครับวิดประทะกันมากที่สุดอีกครั้งหนึ่งชนวนเกิดเหตุมาจากการที่อิหร่านนี่แหละครับใช้เรือลำดังกล่าวขนชิ้นส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับโดรนซาเอ็ดที่รัสเซียใช้การผลิตอยู่เลยครับพร้อมกับการขนอาวุธที่รัสเซียสนับสนุนกลับไปใช้งานในเหตุการณ์ประทะกับอเมริกาเหตุการณ์ครั้งนั้นท่านผู้ชมครับอิหร่านประกาศก้องทันทีว่าต้องมีการตอบโต้อย่างสาสมจากการที่ลูกเรือนี่เลยครับเสียชีวิตหนึ่งนายพร้อมกับเตรียมเข็นขีปนาวุธข้ามทวีปเตรียมโจมตีพร้อมกับทดสอบการโจมตีไปด้วยกันในสนามรบจริงอีกครั้งแต่สักพักท่านผู้ชมครับความฮึกเหิมนะครับของอิหร่านดูเหมือนมันหายไปเฉยๆท่านผู้ชมทุกคนปิดปากเงียบสนิทนะครับไม่มีการออกมาตอบโต้ให้ข่าวใดๆจากที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้นของเหตุการณ์โจมตีและที่เคยประกาศตอบโต้เลยครับมันจู่ๆพวกเขาเหล่านั้นนี่เลยครับกลับเงียบหายไปเฉยๆมีการมีการประกาศหยุดการตอบโต้โดยปริยายไม่มีสัญญาณใดๆว่าจะตอบโต้ยูเครนจากเหตุการณ์ดังกล่าวท่านผู้ชมครับแอดมินไปค้นพบข้อมูลที่น่าสนใจว่าเหตุใดอิหร่านนี่เลยครับจึงเลิกแผนการนั้นซึ่งมันผิดปกติวิสัยนะครับของอิหร่านโดยเฉพาะนะครับสายแข็ง IRGC อย่างยิ่งท่านผู้ชมครับเหตุใดเตหะรานจึงหวาดกลัวประธานาธิบดีเซเลนสกี้ต่อการตอบโต้นั้นหรือว่าเตหะรานกำลังไม่สบายใจท่านผู้ชมครับยูเครนมีผลงานอย่างชัดเจนในการสร้างความเสียหายให้กับเครือข่ายทางทหารของอิหร่านที่สนับสนุนรัสเซียเป้าหมายของยูเครนมันควรเป็นเครื่องจักรทางทหารและระบอบการปกครองของอิหร่านเสียด้วยซ้ำซึ่งสนับสนุนโดรนซาเอ็ดนะครับแก่รัสเซียตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมครับผู้ปกครองอิหร่านเรียกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนว่าตัวตลกและเป็นหุ่นเชิดของชาติตะวันตกรวมถึงหัวหน้าแก๊งอาชญากรแต่ความรุนแรงของการตอบโต้เลยครับกับบ่งบอกถึงสิ่งอื่นที่แตกต่างออกไปเหตุการณ์รุกรานวิดปะทะกันมันเริ่มต้นหลังจากที่การโจมตีของยูเครนในทะเลแคสเปียนนี่เลยครับไปโจมตีเรือพาณิชย์ของอิหร่านเจ้าหน้าที่และสื่อของรัฐบาลอิหร่านได้ออกมาข่มขู่และถกเถียงกันเรื่องการตอบโต้บางแห่งนี่เลยครับเรียกร้องให้เตหะรานลงโทษรัฐบาลยุโรปที่สนับสนุนเคียฟอีกด้วยนะครับสำหรับผู้นำที่พวกเขาอ้างว่าดูหมิ่นอย่างประธานาธิบดีเซเลนสกี้นี่เลยครับกลับได้รับความสนใจจากสาธารณรัฐอิสลามอย่างมากนะครับทันทีที่ฝุ่นควันจางหายไปท่านผู้ชมเรากลับพบว่าสิ่งที่เตหะรานกังวลนี่เลยครับมันไม่ใช่คำพูดของประธานาธิบดีเซเลนสกี้แต่มันเป็นความสามารถของยูเครนต่างหากนี่เลยครับที่สร้างความเสียหายให้กับความร่วมมือทางทหารระหว่างรัฐบาลเตหะรานกับรัสเซียระบบการปกครองเตหะรานนั้นจัดหาโดรนซาเอ็ดและเทคโนโลยีในการผลิตให้กับรัสเซียจากนั้นก็อ้างว่าตนนี่เลยครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นหนึ่งในสงครามของรัสเซียประธานาธิบดีเซเลนสกี้ปฏิเสธเรื่องโกหกเหล่านั้นการที่มอบการปกครองการที่ระบบการปกครองนั้นจัดหาโดยที่ใช้โจมตีประเทศยูเครนนี่เลยครับเท่ากับว่าพวกเขานี่เลยครับเข้าร่วมในการขัดแย้งโดยอยู่ข้างเดียวกันกับมอสโกแล้วรัสเซียปล่อยโดรนประเภทซาเอ็ดหลายพันลำโจมตีบ้านเรือนโรงไฟฟ้านี่แหละครับและก็สร้างโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนของยูเครนโดนบางส่วนนี่เลยครับผลิตในอิหร่านส่วนที่เหลือนี่เลยครับมันก็เป็นโดนเจอรานที่ผลิตในรัสเซียแต่ชิ้นส่วนสำคัญมันก็ยังต้องนำเข้าจากอิหร่านสังเกตได้จากเรือที่ถูกโจมตีอิงจากแบบของอิหร่านโดรนเหล่านี้ช่วยให้มอสโกสามารถดำเนินการปฏิบัติการทิ้งระเบิดอย่างไม่หยุดยั้งด้วยต้นทุนที่ค่อนข้างถูกท่านผู้ชมครับดังนั้นเคียฟจึงมีผลประโยชน์อย่างชัดเจนในการสร้างความเสียหายให้กับเครือข่ายทางทหารที่สนับสนุนปฏิบัติการดังกล่าวเป้าหมายของเคียฟควรอยู่ที่กลไกทางทหารและระบบการปกครองของพันธมิตรรัสเซียไม่ใช่ประชาชนชาวอิหร่านซึ่งไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในเรื่องนี้ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เตหะรานดูเหมือนไม่สบายใจอย่างหนัก
ถ้าเผื่อจะทำสงครามกับยูเครนท่านผู้ชมครับยูเครนนั้นยากต่อการข่มขู่มากกว่ารัฐบาลต่างๆที่ระบบการปกครองอิหร่านมักใช้คุกคามอยู่เป็นประจำประเทศอาหรับในอ่าวเปอร์เซียท่านผู้ชมครับมีทั้งท่าเรือโรงกลั่นคลังน้ำมันศูนย์กลางทางการเงินศูนย์กลางเทคโนโลยีและเมืองที่วางแผนไว้อย่างรอบคอบนี่เลยครับการยิงขีปนาวุธหรือว่าโดรนเพียงลำเดียวนี่เลยครับมันอาจสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลแม้ว่าประเทศเหล่านี้จะมีศักยภาพในการตอบโต้แต่ก็มีแรงจูงใจที่สำคัญในการยับยั้งชั่งใจมากกว่าเตหะรานหาผลประโยชน์จากความลังเลเหล่านี้ท่านผู้ชมครับที่พวกเขาเนี่ยครับไม่กล้าตอบโต้กลัวผลกระทบต่อการส่งออกน้ำมันและเศรษฐกิจของพวกเขาทำให้อิหร่านได้ใจโจมตีชาติเหล่านี้เรื่อยมาแต่สำหรับยูเครนมันคงไม่ใช่ยูเครนไม่เข้ากับแบบจำลองเหล่านี้เมืองต่างๆของยูเครนถูกทำลายไปแล้วระบบไฟฟ้าถูกทิ้งระเบิดไปแล้วนะครับประชาชนกำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอดและเอกราชของชาติตัวเองนั่นคือเหตุผลที่เซเลนสกี้ทำให้เตหะรานกังวลศัตรูที่อันตรายที่สุดของระบบการปกครองอิหร่านไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เป็นผู้ที่ไม่สามารถข่มขู่ให้ยอมจำนนได้นั่นเองและนั่นคือยูเครนการโจมตีในทะเลแคสเปียนนี่เลยครับมันเผยให้เห็นจุดอ่อนอีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือขณะที่น่านน้ำทางตอนใต้ของอิหร่านเผชิญกับแรงกดดันทางทหารจากอเมริกาข้อจำกัดทางเรือมากขึ้นเลยครับแอ่งน้ำแคสเปียนกับมีคุณค่าทางยุทธศาสตร์มากขึ้นเนื่องจากว่าเป็นเส้นทางคมนาคมทางเหนือสู่รัสเซียเส้นเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ขนส่งสินค้าเชิงพาณิชย์วัสดุอุตสาหกรรมร่วมมือทางทหารและการหลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรการที่เป็นทะเลปิดนี่เลยครับอเมริกากำลังเรือรบของอเมริกาไม่สามารถเอื้อมถึงมันกลายเป็นเหตุผลสำคัญเคียฟกล่าวว่าเรือพาณิชย์ของอิหร่านไม่ได้ถูกโจมตีโดยเจตนาแต่การโจมตีครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าการจราจรในทะเลแคสเปียนนี่เลยครับไม่ได้อยู่นอกเหนือการควบคุมของยูเครนอีกต่อไปหากเส้นทางนี้กลายเป็นพื้นที่พิพาทนี่เลยครับต้นทุนในการขนส่งอาวุธวัสดุที่ใช้ทั้งสองวัตถุประสงค์และสินค้าที่ถูกคว่ำบาตรระหว่างอิหร่านกับรัสเซียมันจะสูงขึ้นอีกมากเตหะรานอาจต้องเผชิญกับแรงกดดันทั้งในเส้นทางเดินเรือทางใต้และการขนส่งกำลังบำรุงทางตอนเหนือกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ยับยั้งการโจมตีของอิหร่านรวมถึงเส้นทางการโจมตีที่ใกล้ที่สุดอาจต้องผ่านน่านฟ้านาโต้โดยเฉพาะตุรกีนี่เลยครับมันกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันยูเครนก็ใช้เวลาหลายปีในการตรวจจับทำลายโดรนที่ออกแบบโดยอิหร่านนอกจากนี้ยังได้สร้างอุตสาหกรรมโดรนภายในประเทศขนาดใหญ่ที่สามารถผลิตระบบที่มีประสิทธิภาพในราคาที่ต่ำนี่เลยครับกว่าอาวุธตะวันตกแบบดั้งเดิมอย่างมากผู้เชี่ยวชาญต่อต้านโดรนระบุนะครับว่ายูเครนได้ให้ความช่วยเหลือแก่รัฐบาลในตะวันออกกลางเคียบแสวงหาความร่วมมือการป้องกันประเทศในระยะยาวกับชาติอาหรับหลายแห่งในอ่าวเปอร์เซียด้วยขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือการดึงอิสราเอลเข้ามาอยู่ในกรอบการทำงานที่กำลังเกิดขึ้นนี่แหละครับและจะได้รับการสนับสนุนความมั่นคงจากอเมริกาแต่ละประเทศพันธมิตรนี่แหละครับมันมีข้อได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบต่างกันยูเครนนำประสบการณ์ในสนามรบและโดนสกัดกั้นราคาถูกนำมาใช้งานอิสราเอลนำเซ็นเซอร์ขั้นสูงสงครามอิเล็กทรอนิกส์ข่าวกรองเทคโนโลยีป้องกันภัยอากาศชาติอาหรับให้เงินทุนกำลังการผลิตทางอุตสาหกรรมความสนใจโดยตรงในการป้องกันโครงสร้างพื้นฐานของตนนี่แหละครับอเมริกาสามารถให้การประสานงานระดับสูงใบอนุญาตการผลิตและการสนับสนุนทางการเมืองการที่เตหะรานเรียกประธานาธิบดีเซเลนสกี้ว่าตัวตลกนี่เลยครับเพราะการยอมรับภัยคุกคามที่แท้จริงจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจเขาเป็นประเทศที่เรียนรู้ที่จะรับมือกับความยากลำบากคิดค้นสิ่งใหม่ๆภายใต้แรงกดดันและโจมตีเครือข่ายทางทหารที่ครั้งหนึ่งเคยเกินกำลังของตนขณะที่ยูเครนอิสราเอลอเมริกาชาติอาหรับนี่เลยครับและประชาชนอิหร่านมีโอกาสที่จะร่วมมือในการนะครับหันทิศทางไปในทิศทางเดียวกันซึ่งนี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเตหะรานมองเป็นเรื่องขบขัน
ในขณะเดียวกันมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อิหร่านต้องเรียนรู้นี่คือบทเรียนที่ทุกคนในโลกนี่แหละครับต้องจดจำอย่าไปยุ่งกับยูเครนพวกเขาเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของการทำงานสมบูรณ์แบบ 100%อิหร่านจะลุกเป็นไฟควันและไฟจะเผชิญหน้ากับชาวอิหร่านผู้นำชาวอิหร่านกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่อิหร่านนี่เลยครับยกเลิกยุติการตอบโต้ยูเครนแทบจะทันทีจนคลื่นการโจมตีการตอบโต้นี่เลยครับหายไปในที่สุดสถานการณ์ที่อิหร่านไม่ต้องการเปิดแนวรบใหม่กลัวผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการสนับสนุนทั้งรัสเซียและอิหร่านที่มีความร่วมมือกันนี่เลยครับการเปิดศึกกับยูเครนดูเหมือนว่ามันได้ไม่คุ้มเสียเส้นทางการโจมตียูเครนก็ลำบากเพราะว่ามันต้องผ่านนาโต้แต่การโจมตีจากยูเครนมันกลับง่ายดายผ่านเส้นทางทะเลแคสเปียนด้วยขีปนาวุธล่อนที่มีอยู่เป็นจำนวนมากโดรน FP1 ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากเลยครับสถานการณ์ทำให้อิหร่านตัดสินใจยุติการตอบโต้ยูเครนทันทีนี่คือเหตุผลสำคัญที่เตหะรานเลยครับไม่กล้าปะทะกับเซเลนสกี้ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ